การขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศอีกครั้งกับทริประยะสั้นที่มีเวลาแค่เพียง 4 วันจากจุดเริ่มต้นกรุงเทพมหานครสู่ปลายทางนครหลวงเวียงจันทร์ที่ใครก็เดินทางตามกันมาได้แบบง่ายๆไปออกตามล่าธรรมชาติที่สวยงามของประเทศนี้เรียนรู้วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ในเมืองหลวงกับประเทศที่ 4 ของการขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศมาออกเดินทางไปพร้อมกันกับผมที่นี่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสนับสนุนการเดินทางโดย IC Develop บริษัทรับพัฒนาซอฟต์แวร์ทุกแพลตฟอร์มที่มีผลงานอยู่ในหลายองค์กรชั้นนำในประเทศไทยผมออกเดินทางกับพี่เบิร์ดบัดดี้คู่หูของผมที่จะเจอกันได้บ่อยเมื่อต้องออกทริประยะไกลและออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่จากกรุงเทพแสงแรกของวันเริ่มโผล่ออกมาทีละนิดรถลาก็ดูพลุกพล่านกันตั้งแต่เช้าเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวของใครหลายคนแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันกันตั้งแต่ต้นทริปช่วงที่รถข้างหน้าเริ่มชะลอตัวแต่รถที่ตามมาต่างตามกันมาด้วยความเร็วทำให้รถเบรกกระทันหันเกิดรถชนยาวกันหลายคันต่อหน้าแต่ผมก็ต้องตั้งสติและประคับประคองรถไปต่อด้วยอาการที่ตกใจอยู่เล็กน้อยผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้าสู่ประตูสู่ภาคอีสานบนเส้นทางที่ยาวไกลบนถนนมิตรภาพที่มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดสระบุรีและไปสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคายที่เป็นจุดหมายปลายทางของเราและตอนนี้ผมก็มาถึงโคราชเมืองที่ผมเคยอยู่มา4 ปีที่ถึงแม้ไม่ใช่เมืองบ้านเกิดแต่ก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งเมื่อมาเยือนยังจังหวัดนี้จากเส้นเลี่ยงเมืองโคราชต้องขี่ผ่านทางตรงยาวๆไปเกือบ200 กิโลเมตรเพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดขอนแก่นโชคดีที่วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทำให้แสงแดดไม่แผดเผามากอย่างที่คิดแต่มันก็ยังคงร้อนอบอ้าวอยู่ใช่เล่นพอถึงขอนแก่นก็แวะเติมน้ำมันกันอีกรอบในช่วงก่อนเที่ยงซึ่งร่างกายก็บอกว่ายังไหวให้ไปต่อเราเลยยังไม่แวะกินข้าวกันที่นี่และเดินหน้าติดเครื่องมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีกันต่อฝนเริ่มโปรยปลายเมื่อเข้าสู่พื้นที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ได้เวลาอาหารกลางวันของเราพอดีและเมื่อมาถึงอุดรมันก็ทำให้ผมนึกถึงแหนมเนืองขึ้นมาเลยตั้งพิกัด GPS กันใหม่และแน่นอนว่าถ้าพูดถึงแหนมเนืองก็ต้องยกให้ร้าน VT แหนมเนืองที่วันนี้เราบุกมากินกันถึงถิ่นเลยทีเดียวเหลือระยะทางอีกไม่มากกับอีก1 จังหวัดที่เหลือก่อนที่จะข้ามไปยังประเทศลาวนั่นคือจังหวัดหนองคายและเส้นทางระหว่างนี้เริ่มมีดินโคลนปะปนบนท้องถนนทำให้รถที่สะอาดเอี่ยมตั้งแต่มาเริ่มเลอะเทอะกันแล้วในตอนนี้และผมก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วกับการมาเที่ยวยังประเทศลาวท
ที่ยังไงรถคุณก็ต้องเละอยู่ดีอีกไม่กี่10 โลก็จะถึงหนองคายแต่ฝนเริ่มหนักขึ้นจนเราต้องตัดสินใจจอดใส่เสื้อกันฝนกันก่อน ผมขี่รถมาถึงด่านหนองคายประมาณ4 โมงเย็นแล้วแวะที่ร้านอาฮงทราเวลเป็นร้านที่ช่วยจัดการเรื่องรถข้ามด่านไปยังฝั่งลาวให้กับเราซึ่งถ้าหากใครที่ต้องการขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามจีนก็ลองปรึกษาพี่เดี่ยวให้ช่วยจัดแจงให้ได้ครับเรามาเยือนอาฮงทราเวลผมอาจวางแผนผิดไปหน่อยที่น่าจะข้ามลาวไปตั้งแต่เย็นนี้เพราะจะได้ทำให้เราได้เที่ยวลาวเพิ่มอีก1 คืนแต่ในเมื่อจองโรงแรมที่หนองคายไว้แล้วในคืนนี้พี่เดี่ยวก็เลยช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในหนองคายให้เพื่อไปในช่วงเวลาที่เหลือก่อนที่ฟ้าจะมืดผมปักหมุดมายังศาลาแก้วกู่สถานที่ที่เดินเข้ามาก็รู้สึกขนลุกกับประติมากรรมสูงใหญ่ที่ลวดลายดูผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูที่ถูกหล่อหลอมเอาไว้เข้าด้วยกันในอุทยานเทวไลยแห่งนี้ที่นี่ถูกสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 โดยหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์โดยความเชื่อที่ว่าทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยประติมากรรมเหล่านี้มีมากกว่า200 ชิ้นซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่และอลังการและถ้าหากใครที่ชอบเรื่องราวในตำนานหรือวรรณคดีก็คงรู้สึกเพลิดเพลินและตื่นตาตื่นใจอยู่ไม่น้อยนอกจากที่ฝั่งไทยจะมีอุทยานเทวไลยแบบนี้ฝั่งลาวก็มีอุทยานเทวไลยแบบนี้เช่นเดียวกันซึ่งเกิดจากศิลปินผู้สรรสร้างคนเดียวกันโดยตั้งอยู่ที่วัดเซียงควรที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำโขงในเขตของนครหลวงเวียงจันทร์ อาบน้ำเก็บของกันเรียบร้อยผมก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่เบิร์ดออกชมเมืองหนองคายในยามค่ำคืนและอีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คที่ต้องมาเยือนในจังหวัดหนองคายคือลานน้ำพุพญานาคที่ผมกับพี่เบิร์ดเคยแวะกันมาครั้งหนึ่งเมื่อตอนออกทริปทัวร์ภาคอีสานเมื่อ4 ปีก่อนที่มันก็คงต้องกลับมาเยือนอีกครั้งเมื่อมายังเมืองแห่งนี้วัดอรุณรังสี
เลยเนี่ยวันดูดิโคตรน่ากลัวเลยฝนพรำรับเช้าวันใหม่ที่ในวันนี้จะเป็นวันที่ผมได้ขี่รถเข้าสู่ประเทศลาวผมนัดพี่เดี่ยวเอาไว้ที่ด่านพรมแดนหนองคายเพื่อยื่นเอกสารผ่านแดนในฝั่งไทยซึ่งทุกอย่างถูกตระเตรียมเอาไว้หมดแล้วสะดวกรวดเร็วดีมากๆแถมยังได้รับคำแนะนำและคอยช่วยเหลือตลอดทริปสมกับสโลแกนที่ว่าอยากไปสายบอกไอเดี่ยวอาหงทราเวลเขาจัดให้เปิ้ลน้องเปิ้ลเราอยู่ฝั่งเราโอเคมอเตอร์ไซค์คือพอถึงหน้าด่านในฝั่งเราที่ไปจอดขวาครับขออนุญาตครับเจอกันครับ29เจอกันครับผมมาได้จังหวะพอดี เป็นจังหวะที่รถไฟกำลังเคลื่อนขบวนข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวอย่างผมหาดูได้ยาก ซึ่งในตอนแรกก็สงสัยว่ารถไฟมันวิ่งบนสะพานได้ยังไง แต่พอได้ขี่เข้าไปถึงได้รู้ว่ามันมีรางรถไฟอยู่กลางสะพานเลยผมมาหาน้องเปิ้ลที่ฝั่งลาวตามที่ได้นัดแนะกันไว้ซึ่งเขาจะช่วยเราเดินเรื่องเอกสารทางฝั่งนี้และพาแลกเงินซื้อซิมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าประเทศใช้อะไรบ้างครับต้องใช้อะไรบ้างพาสปอร์ตโอเคโอ้วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยตกหนักด้วยก็มาหาข้าวกินในฝั่งลาวแล้วนะระหว่างรอนายทะเบียนของฝั่งลาวผมก็แลกเงินได้มาหลายล้านกีบและลองจ่ายเงินกีบมือแรกที่คาเฟ่อเมซอนเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งตอนนี้ราคา32,000 กีบแปลงเงินไทยคูณด้วย0.0015ตกแก้วเรามา48 บาทก็ถือว่าถูกกว่าไทยนะปกติเอสเปรสโซ่เย็นของเรา60 บาทอันนี้ได้เอกสารเรียบร้อยก็เตรียมเข้าสู่ประเทศลาวที่เราจะต้องเปลี่ยนการขับขี่มาเป็นเลนขวาซึ่งตรงกันข้ามกับของไทย ผ
พลนของผมในวันนี้จะต้องขี่ออกไปนอกตัวเมืองนครหลวง เพื่อที่จะได้ลิ้มรสชาติของการขี่มอเตอร์ไซค์ในลาว และตามหาธรรมชาติที่งดงามภายใต้ภูมิประเทศนี้ ฝนยังคงเทมาอยู่เรื่อยๆ หนักบ้างเบาบ้างปะปนกันไป การขี่บนเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ก็อาจจะต้องจอดเช็คแผนที่กันอยู่เป็นระยะเพื่อเช็คว่าเรายังมาถูกทางอยู่หรือเปล่า เพราะถนนหนทางที่พบ มันอาจจะดูไม่ใช่ถนนหลักสักเท่าไหร่ อาจมีช่วงที่ถนนพังอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าดีกว่าต่างจังหวัดในลาวอยู่หลายขุม ที่ไม่ต้องทรมานรถของพวกเราให้เจอกับสภาพถนนที่ย่ำแย่ เส้นทางที่สวยงามกำลังพาผมเข้าสู่น้ำเปียนยอลปาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติของแม่น้ำเปียน แต่ก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ผมก็ต้องคิดหนักว่าจะเอายังไงกันต่อดี กับน้ำท่วมที่รถไม่สามารถผ่านไปได้ทำให้ต้องย้อนกลับไปตั้งหลักที่ลานจอดชั่วคราวด้านหน้า แต่เราต้องไปจอดข้างหน้าแล้วนั่งรถมาเดินไม่ได้ขอโทษเลยพี่ของไปนวดข้อครับเหรอไปครับครับไปครับแมน กว่าจะเข้าใจกันได้ก็พยายามฟังกันอยู่นาน สุดท้ายก็ได้จอดรถและนั่งรถรับส่งไปที่จุดบริเวณที่ถนนขาด ว้าวไปกันต้นห้องมาเลย ถึงแม้ว่าถนนขาดแต่อุทยานก็ไม่ยอมปิด มีบริการเรือรับส่งนักท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวเปียกน้อยที่สุด แต่พวกผมก็มากันทั้งชุดกันฝนนี่แหละ เพราะฝนน่าจะตกกันทั้งวัน และกิจกรรมด้านในก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่พร้อมเปียก หลุดแล้วบอกการผจญภัยที่แท้ทรูสบายดี มันต้องมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเอ่ย กิจกรรมเราตรงนี้จะได้แก่ส่วนน้ำตกจะจังว่าเหลือนิดลงไปเขาจะลิ่นบ่ได้เพราะฝนตกแล้วเปียกมันจะไม่อยู่ เขาก็ได้จะเป็นแป้ง น้ำตก ไปหาน้ำตก น้ำตกก็คือ จะเป็นโซน ย่างไปแมนบอ ส่วนนั่นแหละเขาจะขี่รถน้ำเที่ยวเขาขึ้นไป4 กิโลหลังจากนั้นเขาจะได้เรือขวดเขาที่หาน้ำตกเป็น1 กิโลจะเป็นตอนนี้น้ำสวยไหม แม่นะเดี๋ยวนี้งามเพราะช่วงนี้แขกขึ้นมาเพิ่นก็จะนิยมไปเป็นพอเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดเสียพออูไปหาน้ำตกใกล้ๆยาวกว่า10 กิโลได้พร้อม ย่างไปกี่ชั่วโมง แม่นกด 2 ชั่วโมง ไปหาน้ำตกแม่น 1 กิโล 1 กิโล เขาใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมง โอ้ ถ้าเขาย่างไว้กับจะบ่ฮอดเพราะว่าเวลา2 ชั่วโมงนี้ก็คือทั้งไปแล้วก็กลับ ที่นี่มีกิจกรรมหลายอย่าง แต่ในวันนี้ฝนตกเลยเหลือกิจกรรมแค่เดินไปเที่ยวน้ำตกให้ทำเพียงอย่างเดียว ผมซื้อบัตรเพื่อขึ้นไปยังร้านอาหารก่อน แต่แค่ระหว่างทางขึ้น มันก็ชักจะเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาแล้ว เพราะว่ารถต้องขับผ่านลำธารที่น้ำไหลเชี่ยว และการผจญภัยมันใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว
น้ำเปลี่ยนยอและปลาผมแวะกินอาหารที่ร้านอาหารกันก่อนโดยสั่งข้าวกะเพราคนละจานและมีส้มตำกับไก่ทอดที่รสชาติอาหารอาจจะยังไม่ค่อยถูกปากแต่ก็มีเบียร์ลาวนี่แหละที่คอยปรับรสชาติอาหารให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นพอกินอิ่มและพักจนหายเหนื่อยแล้วก็ได้เวลาที่ต้องมาเดินย่อยผมซื้อตั๋วที่มีราคาประมาณ350 บาทเพื่อไปเที่ยวยังน้ำตกที่พนักงานบอกว่าต้องใช้เวลาเดินไปกลับถึง2 ชั่วโมงที่ผมก็อยากจะลองดูว่ามันจะสวยคุ้มค่าไหมตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทเราต้องก้าวผ่านสะพานสลิงที่มีมากกว่า20 จุดข้ามจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งที่มันก็แอบเสียวและคงไม่เหมาะกับคนที่กลัวความสูงแต่มันก็รู้สึกสนุกตื่นเต้นกับการเดินไปดูน้ำตกในรูปแบบใหม่ที่มันคงไม่เหมือนกับที่ไหนๆโอเคผมคิดว่าเราเดินมาไม่เกินครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกอยู่อีกไม่ไกลแล้วหลังจากเดินผ่านสลิงนับ10ที่มีความสูงชันและหวาดเสียวอยู่บ้างและนี่คือรางวัลที่รอเราอยู่ที่ปลายทางกับความงามที่แอบซ่อนอยู่ภายในป่าลึกที่มีม่านน้ำสีขาวซัดกระเซ็นอย่างทรงพลังอยู่ในตอนนี้เสียงคำรามของน้ำตกดังกระหึ่มไปทั่วผืนป่ามันคุ้มค่าจริงๆที่พวกเราอุตส่าห์เดินทางเข้ามาด้วยความยากลำบากและธรรมชาติยังคงงดงามคอยต้อนรับผู้มาเยือนอยู่เสมอ
ผมกำลังขี่รถกลับสู่เวียงจันทร์เส้นทางที่เนวิเกเตอร์พามาดูเหมือนมันจะอ้อมผมก็เลยลองจอดถามทางกับชาวบ้านดูตัวนี้มันจะไปออกเวียงจันทร์ อ๋อ มันจะโค้งเข้านครหลวง อ่า ถ้านครหลวงคือไปทางนี้เลย โอเคขอบใจไปกลับอยู่ไปทางเดิมเลย ไปทางไหนมา น้ำเปลี่ยน ไปน้ำเย็น ช่วงยามเย็นของที่นี่ชาวบ้านเริ่มจูงวัวควายกลับเข้าคอกถ้าหากเราขี่ในทางชนบทก็อาจจะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษผมขี่รถตามเนวิเกเตอร์ที่นำทางไว้ให้จนมาถึงถนนหมายเลข 13ที่มันไม่ได้เรียบเนียนเหมือนในตอนขามาซึ่งถนนทั้งหลุมเยอะและลื่นโคลนต้องใช้สมาธิและทักษะกันเป็นอย่างมากเป็นช่วง10กิโลเมตรที่ทรมานและกดดันสุดๆเพราะรถผมหนักมากและเราอาจจะพลาดได้ทุกเมื่อและถ้ารถล้มผมก็ยังคิดไม่ตกว่าเราจะทำยังไงกันต่อดีและถ้าคุณอยากสร้างงานทางด้านระบบ IT แล้วไม่อยากให้งานครุขระหรือไม่ราบรื่นเหมือนกับถนนที่เพิ่งผ่านมาลองเลือกบริษัท IC Develop เป็นที่ปรึกษาในการสานฝันไอเดียใหม่ๆของคุณให้เป็นจริงขึ้นมาต่อยอดธุรกิจให้ทันสมัยทันโลกดิจิตอลแบบในปัจจุบันเมื่อหลุดพ้นจากช่วงถนนแย่ๆก็เจอทาง4เลนที่ทำให้การขับขี่ดูคล่องตัวมากขึ้นจากถนนข้างทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้และทุ่งนาบ้านเมืองเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นอาคารและบ้านเรือนซึ่งผมก็ยังพอมีเวลาก่อนที่แสงของพระอาทิตย์จะเริ่มจางหายไปผมมีอีกเป้าหมายหนึ่งที่เป็นเหมือนจุดเช็คพอยต์ของการเดินทางในครั้งนี้นั่นคือการนำรถถ่ายรูปคู่กับประตูชัยที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของประเทศลาวและผมก็กำลังเดินทางไปอย่างที่นั่น สัญลักษณ์แห่งเสรีภาพที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรชนผู้ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาวจากการปกครองของฝรั่งเศสประตูไซหรือประตูชัยที่แปลว่าชนะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2500 โดยรัฐบาลสมัยนั้นนำซีเมนต์ที่ได้จากอเมริกาที่จะต้องถูกนำไปสร้างสนามบินใหม่มาก่อสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ขึ้นสถานแห่งนี้จึงมีฉายาว่ารันเวย์แนวตั้งก่อนจะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของนครหลวงเวียงจันทร์และเป็นสถานที่พักผ่อนของคนลาวอย่างในปัจจุบันลักษณะภายนอกคล้ายกับประตูชัยในฝรั่งเศสแต่ภายใต้ประตูแห่งนี้ถูกสลักไว้ด้วยลวดลายทางเทพและกินรีที่แสดงถึงความภาคภูมิใจในชนชาติลาว
ผมเห็นคนเช็คอินที่นี่ด้วยไอติมรูปประตูชัยซึ่งผมก็อยากจะตามหาไอติมแท่งนั้นซึ่งก็มาพบที่ร้านคาเฟ่ด้านหน้าประตูที่ช่วยดับร้อนจากการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ตื่นใจอร่อยผมเข้าเช็คอินที่โรงแรมในช่วงค่ำตากผ้าผ่อนที่เปียกชื้นมาทั้งวันและเตรียมรับเช้าวันใหม่ที่วันนี้เราจะได้รู้จักกับเมืองหลวงของประเทศลาวมากยิ่งขึ้นผมแต่งตัวสบายๆเพราะชุดขี่มอเตอร์ไซค์ของเราคงต้องผึ่งแห้งเอาไว้ก่อนออกจากโรงแรมมาได้ไม่ไกลผมก็ขี่มาถึงอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรเวียงจันทร์ที่เคยถูกส่งเป็นตัวประกันของสยามตั้งแต่วัยเยาว์และได้ส่งตัวกลับมาปกครองเวียงจันทร์ซึ่งในสมัยนั้นยังคงเป็นเมืองขึ้นของสยามแต่เจ้าอนุวงศ์อยากที่จะกอบกู้เอกราชในช่วงสมัยรัชกาลที่3จึงเข้าตีสยามจนเกิดเป็นสงครามกบฏเจ้าอนุวงศ์ซึ่งสำหรับคนไทยอาจจะมองว่าท่านเป็นกบฏแต่สำหรับคนลาวท่านทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หลังจากที่ผมได้ทำความเคารพวีรกษัตริย์นักรบของชาวลาวตอนนี้ผมก็กำลังขี่รถผ่านเมืองที่ท่านเคยปกครองมุ่งหน้าสู่สถานที่อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาตินั่นคือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ผมจ่ายค่าเข้าคนละ 30,000 กีบเพื่อเข้าไปชมยังบริเวณด้านในพระธาตุหลวงสีทองสูงใหญ่ที่เป็นโบราณสถานที่สำคัญที่สุดของชาวลาวในตำนานเล่าว่ามีอายุเกินกว่า 2,000 ปีที่เกิดมาพร้อมกับการสถาปนานครเวียงจันทร์ในสมัยพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิ์ศักดิ์เดิมทีเมืองหลวงของลาวอยู่ที่หลวงพระบางแต่ในสมัยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชได้มีการย้ายราชธานีมาอยู่ที่เวียงจันทร์ก็ได้สร้างพระธาตุหลวงมาครอบองค์เก่าและตั้งชื่อว่าพระเจดีย์โลกะจุฬามณีที่มีสีเหลืองทองอลามอย่างในปัจจุบัน
ในอดีตจะมีวัดห้อมล้อมพระธาตุหลวงอยู่เต็มไปหมดแต่ปัจจุบันเหลืออยู่เพียง2วัดและหนึ่งในนั้นคือวัดธาตุหลวงใต้ที่อยู่ทางทิศใต้ติดกับพระธาตุหลวงจุดเด่นของวัดธาตุหลวงใต้จะมีพระพุทธรูปปางสายญาติองค์ใหญ่ที่ให้ชาวพุทธได้กราบไหว้บูชาที่ศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆก็คล้ายกันกับไทยและความปราณีตเชิงพุทธศิลป์ชาวลาวก็โดดเด่นไม่แพ้กันวันนี้แต่ละสถานที่จะอยู่ใกล้ๆกันกระโดดขึ้นรถขี่ไปไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็ต้องจอดอีกรอบผมขี่รถวนไปรอบเมืองจนเริ่มจะคุ้นเคยเส้นทางและเข้าสู่ที่หมายที่เป็นเจดีย์โบราณสีดำที่มีตำนานเล่าว่าเป็นทางเข้าออกของพญานาคที่คอยปกปักรักษาเมืองเวียงจันทร์ให้รอดพ้นจากสยามในอดีตผมเดินเข้ามาแบบงงๆที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งที่อยู่หน้าพระธาตุดำเพราะว่าเห็นว่ามีตึกโบราณสไตล์คลาสสิกน่าสนใจตั้งอยู่แล้วก็อยากจะหาน้ำเย็นๆดับร้อนอยู่พอดีที่นี่คือร้านฮิชิริโกคาเฟ่เป็นร้านสไตล์วินเทจที่นำเอาอาคารสไตล์ฝรั่งเศสโบราณมาตกแต่งให้ดูย้อนยุคร่วมสมัยซึ่งที่นี่วัยรุ่นชาวลาวกำลังฮิตเลยครับผมขี่รถอีกไม่ถึง5นาทีก็มาถึงที่หมายถัดไปและถ้าคุณอยากได้งาน IT ที่ส่งมอบทันใจและมีคุณภาพลองทักหา IC Develop ที่สามารถประเมินราคาก่อนลงมือทำจริงได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่นี่คือที่ประวัติศาสตร์2หน้าถูกบันทึกไว้บนถนนเส้นเดียวกันเป้าหมายของเราคือวัด2แห่งที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกันแห่งหนึ่งคือผู้รอดชีวิตและอีกแห่งหนึ่งคือพยานแห่งการสูญเสีย2สถานที่นี้คือวัดศรีสะเกษและหอพระแก้วผมเข้ามาที่แรกที่วัดศรีสะเกษเป็นวัดอารามหลวงที่กษัตริย์มากราบไหว้อยู่เป็นประจำเมื่อครั้งสยามเข้ามาตีเวียงจันทร์ได้มีการละเว้นการทำลายวัดแห่งนี้เอาไว้เพราะมีศิลปะที่คล้ายคลึงกับกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งแตกต่างจากวัดเราอื่นๆเราจะเห็นพระพุทธรูปวางอยู่นับแสนองค์ทำให้ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดแสนแต่การเวลาล่วงเลยไปทำให้ปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ10,000 กว่าองค์แต่ก็ยังถือว่าวัดนี้มีพระพุทธรูปเยอะที่สุดในนครเวียงจันทร์
ตรงข้ามกับวัดที่รอดชีวิตนี่คือสถานที่ที่เก็บความทรงจำแห่งการสูญเสียเอาไว้ที่นี่คือหอพักแก้วเพราะเมื่อในอดีตที่นี่เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตองค์เดียวกันกับที่อยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วในกรุงเทพที่ได้มีการย้ายที่ตั้งอันเนื่องมาจากสงครามสู้รบในอดีตซึ่งเรื่องราวในประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็แล้วแต่มุมมองในแต่ละด้านและการเวลาที่นำความศิวิไลซ์เข้ามาแต่ถ้าเรามองเข้ามาณปัจจุบันเราก็จะเห็นโบราณสถานที่ยังคงทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้เราได้รับรู้สืบต่อไปพักเรื่องจากอดีตเข้าสู่เรื่องราวในยุคปัจจุบันผมขี่รถมายังร้านดังใน TikTok ที่เป็นร้านน้ำผลไม้ปั่นที่กำลังไวรัลอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็พอดีกับที่ผมกำลังอยากหาอะไรเย็นๆคลายร้อนจากอุณหภูมิในตอนบ่ายที่เริ่มเบิร์นพลังงานของผมไปมากร้าน Food Heaven มีน้ำผลไม้ปั่นหลากหลายให้เลือกและมีมุมหน้าร้านนี่แหละที่เป็นไวรัลที่มีการตกแต่งจากผลไม้สดและเป็นเหมือนจุดเช็คอินที่ทำให้ผู้มาเยือนต้องมาถ่ายรูปกับมุมนี้นอกจากการมาเที่ยวสถานที่สำคัญในเวียงจันทร์ผมมีความคิดที่ว่าเราน่าจะลองมาดูห้างในลาวกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างมีสินค้าแบรนด์ไหนให้เลือกใช้และผมก็มาที่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์บรรยากาศดูเงียบๆเพราะอาจจะเป็นวันธรรมดาที่คนยังทำงานกันอยู่ร้านค้าและสิ่งของดูเหมือนห้างประจำจังหวัดในไทยที่มีขนาดไม่ใหญ่มากแต่ก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตและชั้นบนสุดมีโรงหนังเครือเดียวกันกับไทยที่ก็มีหนังไทยและหนังต่างประเทศที่ราคาถูกกว่าในไทยเกือบครึ่งหนึ่งและพนักงานโรงหนังก็แนะนำห้างที่อยู่ติดกันที่เขาบอกว่าคนจะคึกคักกว่าผมเลยลองเดินไปที่ห้างปากซันกันต่อห้างปากซันดูมีความทันสมัยมากกว่าห้างที่แล้วมีร้านอาหารและสินค้าดูน่าสนใจมากกว่าแต่คนก็ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ซึ่งสินค้าต่างๆผมคิดว่ายังมีราคาที่สูงอยู่ล้อหมุนอีกครั้งในเช้าวันสุดท้ายในประเทศลาวผมต้องออกจากลาวในวันนี้และมุ่งตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานครผมออกจากโรงแรมและไปที่หน้าด่านขาออกและนัดเจอน้องเปิ้ลคนเดิมเพื่อช่วยเดินเรื่องให้กับเราและน้องเปิ้ลยังแนะนำร้านดิวตี้ฟรีที่เราจะได้ละลายเงินกีบก่อนกลับเข้าประเทศ
บอกลากับเวียงจันทร์แล้วจริงๆ กับประเทศที่เรียบง่าย ไม่วุ่นวาย และอุ่นใจเหมือนเที่ยวในประเทศบ้านเกิด 3 วันในประเทศลาวได้มอบประสบการณ์ดีๆ ผ่านรอยยางที่ได้จารึกเอาไว้ในทุกๆเส้นทาง ธรรมชาติ วัฒนธรรม และเพื่อนร่วมทาง จะถูกเก็บออกไปกลายเป็นความทรงจำที่บันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างประเทศลาว สนับสนุนการเดินทางโดย IC Develop บริษัทรับพัฒนาซอฟต์แวร์ทุกแพลตฟอร์มที่มีผลงานอยู่ในหลายองค์กรชั้นนำในประเทศไทย